ก็จะสามารถเพิ่มโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทยนำไปสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยทั้งนี้เนื่องจากงานแสดงสินค้า CIIE นะครับเป็นงานที่เปิดโอกาสให้สินค้านำเข้าจากทั่วโลกและเป็นหนึ่งในงานแสดงสินค้าที่ไม่กี่งานที่สามารถจัดเป็นระบบออฟไลน์ได้ในช่วงขณะนี้นะครับและที่สำคัญตลาดจีนเองเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูงมากสำหรับสินค้าจากประเทศไทยนะครับการเปิดประเทศของจีนนะครับจะทำให้ประเทศไทยเองเนี่ยก็สามารถเข้าไปดำเนินการค้าขายหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการลงทุนในประเทศจีนซึ่งเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่แล้วก็เป็นตลาดที่มีกำลังซื้อสูงนะครับซึ่งก็จะสามารถทำให้เราเข้าสู่ตลาดได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จริงๆแล้วในแต่ละปีเนี่ยจีนเองก็มีการนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะสินค้าผลไม้จากไทยที่มีศักยภาพค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ผลไม้ที่ปลูกจากเมืองไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีคุณภาพแล้วก็มีรสชาติที่ดีเป็นที่ถูกปากหรือว่าถูกรสนิยมของผู้บริโภคชาวจีนนะครับและที่สำคัญสุดก็คือในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ